สำหรับการผ่าตัดแผลเล็กนะครับมันมีการผ่าตัดลักษณะนี้ในเกือบทุกอวัยวะในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดทางกระดูกและข้อก็หรือว่าออร์โทปิดิกเราก็เป็นการผ่าตัดชนิดหนึ่งนะครับในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า minimally invasive surgery นะครับเป็นการผ่าตัดที่มีการทำลายเนื้อเยื่อต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆน้อยที่สุดนะครับอาจจะไม่ใช่แค่แผลเล็กอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปตัดหรือทำลายกล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนังที่ไม่จำเป็นในการผ่าตัดเหล่านั้นนะครับซึ่งข้อดีของการผ่าตัดพวกนี้ก็จะสามารถทำให้การฟื้นตัวของร่างกายนะครับหลังผ่าตัดเกิดขึ้นได้รวดเร็วขึ้นรวมถึงทำให้การผ่าตัดนั้นเกิดออกมาใช้เวลาในการผ่าตัดลดลงนะครับเพราะว่าไม่มีการซ่อมแซมหรือเนื้อเยื่อที่ถูกทำลายโดยไม่จำเป็นนะครับแต่นั้นข้อดีในการผ่าตัดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของแผลเล็กอย่างเดียวแต่บ่งบอกว่าจะสามารถที่จะฟื้นตัวกลับไปสู่ภาวะปกติได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับสามารถผ่าตัดได้หลากหลายทีเดียวนะครับตั้งแต่การบาดเจ็บของกระดูกและข้อนะครับในกรณีกระดูกหักข้อเคลื่อนนะครับพวกนี้ปัจจุบันสามารถผ่าตัดแผลเล็กๆเพื่อนำเอาโลหะดามกระดูกเข้าไปเพื่อยึดตรึงกระดูกได้อย่างดีนะครับได้เทียบเท่ากับการผ่าตัดที่เราเคยมีภาพจำที่เป็นแผลใหญ่ๆได้ตามมาตรฐานได้แล้วนะครับทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเลือดเสียเนื้อจำนวนมากในการผ่าตัดเหล่านี้แล้วนะครับชนิดที่2ที่นิยมในการผ่าตัดแผลเล็กก็คือการผ่าตัดทางเวชศาสตร์การกีฬานะครับซึ่งมีการผ่าตัดที่เกี่ยวข้องกับเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกนะครับในนักกีฬาพวกนี้เราก็จะสามารถที่จะผ่าตัดโดยการใช้กล้องเข้าไปนะครับส่องเข้าไปแล้วก็ทำการรักษาได้อย่างดีนะฮะดีกว่ากลุ่มการผ่าตัดมาตรฐานแบบดั้งเดิมที่เปิดแผลใหญ่ๆได้ด้วยนะครับอันต่อมาก็คือการผ่าตัดเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังนะครับซึ่งปัจจุบันสามารถใช้กล้องกำลังขยายสูงส่องเข้าไปเพื่อรักษาหมอนรองกระดูกนะครับโรคกระดูกตีบโรคกระดูกเสื่อมต่างๆรวมถึงใส่โลหะดามกระดูกผ่านแผลเล็กได้นะครับสุดท้ายก็คือการผ่าตัดเกี่ยวกับโรคข้อเสื่อมนะครับที่มีการเปลี่ยนข้อเทียมเดิมเราอาจจะเคยเห็นภาพที่แผลใหญ่ๆนะครับปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะใส่ข้อเทียมผ่านแผลขนาดเล็กเข้าไปและได้ประสิทธิภาพในการรักษาเทียบเท่ากับการผ่าตัดมาตรฐานแบบดั้งเดิมได้แล้วครับสำหรับเทคโนโลยีนะครับในการช่วยในการผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยมีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการวินิจฉัยนะครับอย่างเช่นการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบ3มิตินะครับเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับรวมถึงในห้องผ่าตัดเราก็ยังมีเทคโนโลยีมากมายนะครับที่มาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกล้องกำลังขยายสูงนะครับหรือเอ็กซเรย์พิเศษที่ใช้ในห้องผ่าตัดโดยเฉพาะนะครับทั้งหมดเนี่ยจะช่วยทำให้การรักษาในการผ่าตัดแผลเล็กประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับผลการรักษานะครับของการผ่าตัดแผลเล็กนะครับข้อดีข้อแรกเลยนะครับจะทำให้การอยู่โรงพยาบาลนะครับของผู้ป่วยนะครับเกิดขึ้นสั้นลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการผ่าตัดแบบมาตรฐานนะครับรวมถึงการดูแลกายภาพบำบัดต่างๆจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับค่ะหลังจากผ่าตัดนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูหลังผ่าตัดนะคะโดยก็จะมีการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเข้ามาช่วยนะคะเครื่องมือที่เรานิยมใช้หลังผ่าตัดหลังจากมีการประเมินอาการส่วนใหญ่ที่ใช้ในช่วงแรกมักจะเพื่อลดอาการปวดและช่วยคงหรือเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวนะคะเครื่องนี้เป็นอุปกรณ์ที่ให้ความเย็นร่วมกับมีแรงดันนะคะทางนี้ก็เพื่อที่จะลดอาการอักเสบอาการปวดหรืออาการบวมค่ะสำหรับข้อดีของการทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดนะคะกรณีที่แผลผ่าตัดมีขนาดเล็กนะคะอันที่1เนื่องจากว่าแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กนะคะกล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อเยื่อที่ถูกตัดผ่านเนี่ยน้อยลงนะคะทำให้ง่ายแล้วก็เร็วต่อการฟื้นฟูหลังผ่าตัดนะคะอันที่2เกิดรอยแผลเป็นน้อยซึ่งข้อนี้ถือว่ามีความสำคัญในการทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดนะคะเนื่องจากว่ากรณีที่มีแผลเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเป็นผังผืดหากว่าแผลมีขนาดใหญ่โอกาสที่จะเกิดผังผืดก็มีมากกว่าแล้วก็หนากว่านะคะอาจส่งผลทำให้เกิดการยากต่อการเคลื่อนไหวของข้อต่อได้นะคะอันที่3แผลเล็กก็เจ็บแผลน้อยนะคะส่วนอันที่4อันสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าแ
แผลเล็กเจ็บแผลน้อยเหล่านี้นะคะระยะเวลาการพักฟื้นก็น้อยลงนะคะผู้ป่วยสามารถที่จะกลับไปทำกิจกรรมต่างๆกลับไปทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้เร็วขึ้นค่ะหลังจากที่ผู้ป่วยและญาติทราบข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการรักษาการผ่าตัดและค่าใช้จ่ายในการรักษาแล้วพยาบาลจะให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดนะคะ 1. มาตรวจร่างกายและประเมินสภาพร่างกายตามวันและเวลาที่แพทย์กำหนด 2. ถ้าหากทานยาแอสไพรินยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดหรือเคยมีปัญหาเลือดออกหยุดยากให้แจ้งให้แพทย์ทราบโดยทันทีและให้งดทานยาละลายริ่มเลือดก่อนการผ่าตัดตามแพทย์สั่งค่ะ 3. งดสูบบุหรี่ในผู้ป่วยที่มีประวัติสูบบุหรี่เป็นประจำ 4. เตรียมของใช้ที่จำเป็นและยาที่ใช้ประจำมาด้วยในวันที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ 5. งดน้ำและอาหารทุกชนิดทางปากหลังเที่ยงคืนหรืออย่างน้อย8ชั่วโมงก่อนผ่าตัด 6. 1 วันก่อนเข้าห้องผ่าตัดควรทำความสะอาดร่างกายทั่วไปสระผมตัดเล็บลบยาทาเล็บออก 7. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่วิตกกังวลฝึกการบริหารปอดและฝึกการไออย่างมีประสิทธิภาพตามคำแนะนำอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลแผลหลังผ่าตัดนั่นคือความสะอาดและหลีกเลี่ยงการเปียกน้ำส่วนระยะเวลาที่แผลจะหายสนิทนั้นขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของแผลรวมทั้งสุขภาพของผู้ป่วยค่ะครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับที่มีปัญหาทางกระดูกและข้อเข้ามาปรึกษาก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับการรักษาชนิดใดนะครับเพราะว่าไม่ใช่โรคทุกโรคหรือคนทุกคนนะครับที่จะเหมาะสมที่จะทำการผ่าตัดแบบแผลเล็กนะครับฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับการผ่าตัดการรักษานะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับหากท่านใดมีลักษณะของการผิดปกติเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับเชิญชวนให้เข้ามาตรวจเพื่อประเมินกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมบุคลากรทางการแพทย์นะครับ